อาหารไทยแต่โบราณนั้นทานข้าวและปลากันเป็นหลักนะคะ แล้วก็ยังมีวัฒนธรรมการขนส่งทางประมงขนาดเล็กที่ยังคงใช้อยู่จนทุกวันนี้ค่ะ อาหารทะเลยังคงเป็นความภาคภูมิใจของอาหารไทย ดังนั้นในช่วงนี้ฉันจะแสดงให้เห็นถึงวิธีการทำอาหารไทยดั้งเดิมคือเมนูปลาค่ะ และตอนนี้เราจะทำกุ้งเผาหมึกเผากับน้ำจิ้มสูตรต้นตำรับค่ะ แล้วก็เมนูปลา3 รสและห่อหมกปลาแบบดั้งเดิมในกระทงซึ่งทำด้วยใบตองและตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นที่ชายหาดปราณบุรีชายฝั่งทางใต้ของหัวหินที่มีชุมชนชาวประมงขนาดเล็กซึ่งส่วนใหญ่จะจับปูกุ้งหมึกนั่นแหละค่ะสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับอาหารจานแรกว้าวเช้านี้ที่ประเทศไทยค่ะฉันได้เดินลงมาที่ชายหาดเพื่อที่จะซื้ออาหารทะเลสักหน่อยนะคะและนี่คือสิ่งที่ฉันชอบในการทำอาหารของไทยมากๆเลยล่ะค่ะฉันสามารถเดินลงมาที่เรือเลือกซื้ออาหารทะเลมองดูที่มาของมันแล้วก็ฉันแทบจะอดใจรอทะเลเผาไม่ไหวแล้วค่ะอ้าวว่าไงครับขอโทษนะคะครับหมึกสดไหมคะก็อันนี้ค่ะสดไหมคะ40 บาท4 ตัว40 บาทนะครับเนี่ยครับราคาของมันครับ40 บาทครับ4 ตัว40ได้ค่ะได้ขอบคุณมากนะคะโอเคครับ40 บาทครับ40 บาทนะคะมอเตอร์ไซค์มีทุกที่ในประเทศไทยค่ะฉันนั่งเลียบชายหาดไปที่ครัวสำหรับปิ้งบาร์บีคิวริมหาดค่ะโดยที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยหมวกกันน็อกหรือแม้แต่ที่นั่งที่เหมาะสมเลยแค่มีที่จับดีๆให้ฉันยึดไว้เท่านั้นค่ะฉันมาเมืองไทยเที่ยวชายหาดสำหรับวันหยุดยาวนานที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้และสิ่งหนึ่งที่ฉันรักมากกว่าการว่ายน้ำในทะเลก็คือน้ำจิ้มรสเด็ดที่เสิร์ฟพร้อมกับทะเลเผานั่นเองค่ะดังนั้นเพียงแค่คว้าครกสากคู่ใจมาของดีในการใช้ครกสากก็คือคุณสามารถทำน้ำจิ้มได้อร่อยริมชายหาดโดยที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องปั่นเลยล่ะค่ะส่วนผสมก็มีนี่ค่ะกระเทียมค่ะเป็นกลีบเล็กๆนะคะประมาณสัก8 กลีบแล้วก็เอามาค่ะตำลงไปสักพักหนึ่งนะคะเอาเปลือกออกด้วยก็ได้นะคะเห็นไหมคะเปลือกมันจะหลุดออกง่ายมากๆเลยเอาละได้กระเทียมแล้วต่อไปก็ใช้รากผักชีนะคะเจ้ารากผักชีนี้จะชูรสในอาหารมากๆเลยทีเดียวละค่ะเราจะพบกันบ่อยมากเลยนะคะเจ้ารากผักชีเนี่ยค่ะเห็นไหมคะนี่แหละค่ะใส่ลงไปทั้งหมดนี่เลยนะคะต้องล้างให้สะอาดด้วยนะคะเพราะว่าเจ้านี่มันจะมีดินติดอยู่นะคะแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในครกนะคะตำกับกระเทียมค่ะเอาละขั้นต่อไปก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะใส่ไปประมาณนี่2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเพราะว่าเราต้องการความสมดุลทางรสชาตินะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะความสำคัญของอาหารไทยรสเค็มจะมาจากน้ำปลาความหวานจากน้ำตาลแล้วก็ความเปรี้ยวนะคะนี่ค่ะโอเคมะนาวนะคะใส่ลงไปมาชิมกันดีกว่าตอนนี้แน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในสูตรที่มีมานานแล้วเพราะว่าสามารถทานน้ำจิ้มคู่กับทะเลเผาต่างๆหรือแม้แต่จะทานคู่กับหอยนางรมสดๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมันจะยอดมากเลยทีเดียวค่ะเยี่ยมเลยโอเคต่อไปเราก็จะมาใส่พริกลงไปนะคะสัก2-3 เม็ดก็พอค่ะหรือว่าจะอยากจะได้มากแค่ไหนอยากจะเผ็ดแค่ไหนก็ตามแต่ชอบโอเคน้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่งทำอาหารนอกบ้านมองดูคลื่นทะเลไปด้วยถ้าไม่อยากกลับบ้านเลยล่ะค่ะตอนนี้ฉันก็ได้หมึกแล้ว
ฉันชอบใช้หมึกตัวเล็กที่ยังเด็กๆอยู่และตรงนี้ก็มันจะมีสีม่วงของมันอยู่นะคะเนื่องจากหมึกยังเด็กแล้วก็สดมากเราสามารถย่างทิ้งไว้ได้เพียงแค่ทำความสะอาดข้างในแล้วก็ผ่าแยกออกมานะคะแล้วก็รอเวลาให้มันสุกเท่านั้นเองค่ะเริ่มได้กลิ่นหอมแล้วโอเคกลิ่นขึ้นมาแล้วนะคะฉันชอบกลิ่นกุ้งเผาตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นหอมของมันแล้วนะคะที่จะช่วยเพิ่มการรับรสชาติของมันเราจะได้กลิ่นจากกุ้งตรงนี้แล้วก็หมึกด้วยค่ะเราปิ้งกุ้งกับหมึกมาได้สักครู่แล้วเดี๋ยวฉันจะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะนี่ค่ะแบบนี้จะเห็นได้ว่าสีกุ้งเริ่มสวยแล้วหมึกก็สวยด้วยและฉันคิดว่านี่เป็นอีกสิ่งที่สำคัญของกุ้งเผาคุณสามารถแกะเปลือกออกแล้วก็ย่างได้แต่ว่าต้องระวังนะคะต้องไม่ปิ้งนานเกินไปฉันพบแล้วว่าเราย่างแบบไม่แกะเปลือกเนื้อมันจะฉ่ำมากกว่าค่ะเอาล่ะตอนนี้ก็สุกแล้วได้เวลาเอาขึ้นมาแล้วนะคะและนี่ก็คือส่วนที่ฉันชอบที่สุดอร่อยมากรู้ไหมคุณจะได้อะไรคะรสเลิศหอมกลิ่นควันฉุยจากหมึกย่างให้สุดยอดจริงๆค่ะโอเคฉันจะหั่นหมึกให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะจะได้น่าทานแล้วก็วางลงในจานนี่ค่ะใส่น้ำจิ้มลงไปก็จะเป็นทะเลเผากับน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วล่ะค่ะดูสิคะน่าทานมากตลาดแทบทุกที่ในเมืองไทยจะมีปลาสดๆอาหารทะเลสดๆให้ได้ซื้อหาอยู่ทุกวันเลยล่ะค่ะและถูกจัดวางขายอย่างสวยงามด้วยแต่คุณต้องตื่นให้เช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะก่อนที่แดดจะออกค่ะปลาแทบทุกขนาดบางชนิดทั้งแปลกแล้วก็สวยงามมากซึ่งที่บ้านคุณอาจจะไม่ได้เคยเห็นกันเลยอาหารไทยจะมีวิธีการทำปลาอย่างมากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นต้มเค็มหมักนึ่งดองแล้วก็ทอดฉันใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในตลาดแบบนี้นะคะมันเป็นความรู้สึกร่าเริงได้เห็นอาหารทะเลแห้งๆสีต่างๆและกลิ่นของวัตถุดิบที่สดใหม่โอ้ยมันเยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะหลังเบรกไปพบกับปลากระพงทอดกรอบฉันจะมาแสดงวิธีการให้คุณได้ดูถึงปลาทอดแบบไทยๆกันนะคะเพื่อนของฉันเนียมเป็นฟู้ดไรเตอร์ค่ะและเธอก็รู้จักตลาดสดในเมืองไทยเป็นอย่างดีทีเดียวโดยเฉพาะหัวหินแห่งนี้ค่ะของที่นี่จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละที่นะคะทั้งปลาและหอยไม่เหมือนกันดังนั้นคุณจะได้รับไอเดียดีๆเวลาที่เราเห็นมันน่ารักเลยอันนี้ทำมาจากเนื้อปลานะมีต่างชนิดกันไปแล้วคะฉันชอบที่จะเดินตลาดแถวบ้านแล้วสามารถคว้ามันเอามาได้เลยแล้วก็ใส่หม้อทอดเลยเป็นฟิชเค้กใช่ฉันชอบปลาแบบนี้มากๆเลยแม่ฉันทำให้กินตอนเด็กๆเสียนบางๆตรงนี้แล้วก็ทอดลงในน้ำมันร้อนๆแล้วก็ข้าวร้อนๆต้องมีน้ำปลาพริกด้วยเด็ดใช่เลยแล้วปลาตัวนี้ที่ฉันชอบเราเรียกมันว่ากระพงแดงใช่ไหมคะฉันอยากทำอันนี้ให้มันสุดยอดมากๆอันนี้ดูดีฉันเอาตัวนี้แล้วกันนี่แหละสดและแดงด้วยสดและแดงด้วยใช่เลย150 150เหรอแล้วราคาไม่เป็นไรค่ะดังนั้นฉันจะนำปลาราคา150ไปลงกระทะฉันกำลังตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนนะคะเพราะว่าเราจะทำปลากระพง3 รสกันค่ะขั้นแรกนะคะเตรียมปลาให้พร้อมเวลาที่คุณซื้อปลาต้องให้มั่นใจนะคะปลานั้นสดจริงๆสามารถดูได้จากตาของมันจะดูใสมันวาวและดูที่เหงือกถ้าหากว่ามีสีแดงสดแสดงว่ามันสดค่ะและที่สำคัญเวลาเลือกปลาก็คือนอกจากความสดแล้วคือขนาดต้องพอดีกับกระทะของคุณนี่เลยค่ะเคล็ดลับอันสุดยอดฉันจะตัดหางออกนะคะแล้วก็ครีบนี่ก็เอาออกด้วยค่ะ
โอเค แล้วเราก็จะบั้งนะคะสัก3-4 แนวนะคะของตัวปลาค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลาทอดมันจะสุกอย่างทั่วถึงน้ำมันจะซึมเข้าไปทั่วตัวปลาโอเคปลาของเราก็พร้อมแล้วฉันก็จะคลุกปลาลงไปในแป้งบางๆเพื่อให้กรอบมากขึ้นและก็โรยเกลือลงไปนิดหน่อยด้วยนะคะละค่ะทีนี้ก็ได้เวลาเอาปลาลงไปทอดกันแล้วแต่ต้องให้แน่ใจนะคะว่าน้ำมันร้อนพอที่จะใส่ปลาลงไปได้ไม่งั้นปลาจะไม่กรอบละค่ะฉันมีอุปกรณ์พร้อมทั้ง2 มือแล้วคุณจะเห็นได้ว่าจะมีเศษเนื้อเล็กๆลอยไปมากับน้ำมันนะคะเพียงแค่ใช้ตะหลิวตักออกแล้วก็ราดน้ำมันลงบนปลาด้วยโอเคฉันจะกลับด้านปลาแล้วนะคะค่อยๆกลับค่ะแบบนี้นะคะโอเคสีเริ่มสวยแล้วเอากระดาษทิชชู่วางไว้ตรงนี้แล้วก็ตักปลาออกมานะคะค่อยๆนะคะนี่ค่ะแล้วก็วางพักไว้บนกระดาษทิชชู่จนกว่าจะทำน้ำราดเสร็จจะเป็นน้ำราด3 รสนะคะดังนั้นสิ่งที่เรากำลังมองหาก็คือรสเผ็ดรสเปรี้ยวแล้วก็จะมีมะขามเปียกแล้วก็รสหวานด้วยค่ะเราจะมาเริ่มกันที่พริกนะคะจะใส่มันลงไปในครกแล้วก็ตำมันนะคะดังนั้นจะต้องหั่นแล้วก็สับซะก่อนโอเคใส่ลงไปเลยค่ะเราจะใช้ขนาดผสมกันนะคะจะมีพริกแดงอันนี้แล้วก็มีพริกขี้หนูด้วยนะคะเพราะว่าฉันอยากจะได้สีสันหลากหลายจากพริกแดงเหล่านี้แต่ว่าไม่อยากให้มันเผ็ดจนเกินไปนะคะเรามาสับกระเทียมเราต้องใช้กระเทียมด้วยนะคะเป็นกระเทียมกลีบเล็กๆฉันจะใช้สัก12 กลีบถ้าหากว่าใช้ขนาดปกติทั่วไปประมาณ6 กลีบก็พอค่ะโอเคใส่เกลือลงไปนะคะไม่ต้องให้มันละเอียดมากนักนะคะอยากให้มีรสสัมผัสที่ชัดเจนก็อยากให้พริกดูเป็นชิ้นๆกระเทียมก็เช่นกันค่ะขั้นแรกเลยก็คือตำกระเทียมกับพริกเข้าด้วยกันนะคะขั้นตอนสุดท้ายของวัตถุดิบในการทำน้ำราดก็คือมะขามเปียก2 ช้อนโต๊ะน้ำตาล4 ช้อนชาแล้วก็น้ำปลาด้วยนะคะประมาณ1/4 ของถ้วยใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ชิมรสชาตินะคะนี่นะคะคนหน่อยเยี่ยมค่ะฉันคิดว่าเราควรเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะโอเคกลับมาที่น้ำมันของเรากันค่ะเราจะทำน้ำราดในกระทะเดียวกับที่ทอดปลานี่แหละนะคะฉันจะเทน้ำมันออกไปให้เหลือในกระทะประมาณสักนิดหน่อยก็พอนะคะนี่ค่ะเทลงไปแล้วก็ตั้งไฟนะคะรอให้น้ำมันร้อนและกระทะขึ้นควันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปเลยผัดจนมีกลิ่นหอมของพริกและกระเทียมนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะฉุนมากเลยค่ะ น้ำตาจะไหลแล้วโอเคแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลคนให้เข้ากันนะคะจะได้รสชาติที่ดีมากๆเลยค่ะเอาละค่ะกลับมาที่ปลาของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะวางปลาลงไปแล้วก็ราดน้ำราดลงไปค่ะให้พริกอยู่บนตัวปลานิดหน่อยนะคะจะได้น่าทานปิดท้ายด้วยการโรยต้นหอมซอยลงไปค่ะและนี่แหละแบบนี้ล่ะค่ะนี่ค่ะนี่แหละค่ะปลากระพงแดงทอด3 รสของเรานะคะติดตามการทำห่อหมกปลาของฉันกันต่อไปในช่วงหน้านะคะเจ้าสิ่งนี้แมงดาทะเลที่คุณแม่จะต้องชอบมากค่ะแล้วค่ะได้กลับมาที่บ้านเกิดของแม่ฉันและได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของครัวของแม่ฉันประทับใจมากๆเลยเราสามารถใช้ทุกอย่างในการทำอาหารได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับปลายนิ้วค่ะแล้วค่ะตอนนี้ก็ใบตองก่อนอื่นต้องขอหาแว่นตาก่อนนะคะมองไม่เห็นค่ะ
เราใช้ใบตองทำเมนูที่เรียกว่าห่อหมกปลาค่ะเป็นปลาคลุกเครื่องแกงกะทินึ่งในกระทงใบตองนี้ฉันจะทำให้คุณดูว่าทำยังไงนะคะเอาละค่ะนี่เป็นใบตองที่ฉันเอามาจากหมู่บ้านของแม่ฉันตัดให้เป็นเหลี่ยมประมาณนี้แล้วก็ตัดให้เป็นวงกลมอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยใช้จานวางแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะต้องใช้2 แผ่นต่อ1 กระทงนะคะเพราะว่าที่เราจะทำก็คือนำมาประกบกันนั่นเองค่ะใช้ด้านสีเข้มหันหน้าออกนะคะจะเห็นได้ว่าด้านหนึ่งเข้มด้านหนึ่งจะเป็นสีอ่อนนะคะแบบนี้แล้วก็จับจีบแบบนี้ค่ะเล็กๆนะคะแล้วก็กลัดด้วยไม้กลัดแบบนี้อีกด้านหนึ่งนะคะนี่ค่ะกลัดด้วยไม้กลัดนะคะนี่ค่ะทำทั้งหมด4 ด้านนะคะแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะสำหรับสิ่งที่จะใส่ลงไปเราต้องเตรียมปลากันก่อนเป็นเนื้อปลาขาวอะไรก็ได้ปลากระพงแดงปลาช่อนหรือกระพงขาวก็แล้วแต่จะเลือกกันนะคะหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำเป็นสำคัญค่ะขั้นตอนสุดท้ายของตัวห่อหมกก็คือใส่พริกแกงลงไปประมาณ1/4ของถ้วยนะคะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ถ้าคุณไม่ชอบเผ็ดมากนี่ค่ะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าแต่ถ้าหากว่ามีแป้งข้าวโพดอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลสัก1 ช้อนค่ะแล้วก็ไข่ไก่2 ฟองค่ะใส่ลงไปนะคะตามด้วยกะทิ1 ถ้วยค่ะและเพื่อกลิ่นที่หอมชวนรับประทานน้ำปลาอีก1/4 ถ้วยค่ะคนแรงๆนะคะให้ของทุกอย่างเข้ากันนี่ค่ะแบบนี้นะคะเราจะต้องใช้ปลา500 กรัมสำหรับทำห่อหมกจะได้ประมาณ4 กระทงนะคะนำส่วนผสมทั้งหมดคนเข้าด้วยกันค่ะแบบนี้นะคะเครื่องแกงก็จะเข้าไปในเนื้อปลาถ้าหากว่าเนื้อปลายังจะเป็นชิ้นๆนะคะเราก็ต้องคนเรื่อยๆไปเพื่อที่ว่าจะให้มันเข้ากันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะเราก็จะได้เนื้อปลาที่แสนอร่อยนี่ค่ะเยี่ยมแล้วเอาละได้เวลาตักใส่กระทงใบตองกันแล้วค่ะใส่กระหล่ำซอยลงไปก้นกระทงนะคะแล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาค่ะนี่ค่ะใส่เนื้อปลาลงไปแบบนี้แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะนี่ค่ะกระทงนี้จะพิเศษหน่อยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วสูตรนี้ทำได้ถึง6 กระทงแต่ว่า4 กระทงดีกว่าจะได้เนื้อมากหน่อยนะคะตอนนี้เราก็ตักปลาเครื่องแกงลงในกระทงใบตองกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะราดด้วยน้ำกะทินะคะเริ่มด้วยต้มกะทิครึ่งถ้วยแป้ง1 ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยคนจนเริ่มเหนียวนะคะคล้ายๆคัสตาร์ดนั่นเองค่ะราดลงไปบนหน้านะคะเล็กน้อยก็พอนี่ค่ะแบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยใบโหระพาผักชีแล้วก็พริกนะคะใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะพริกค่ะใส่ลงไปที่ฉันชอบจานนี้มากๆเพราะว่ารสชาติของมันดีมากเลยค่ะจะมีรสของเครื่องแกงกลิ่นก็จะหอมเตะจมูกไปด้วยใบโหระพาผักชีแล้วก็พริกมันทั้งสวยงามน่ารักด้วยนะคะดูสิคะโอ้ยสุดยอดจริงๆค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือใบมะกรูดซอยโรยหน้าลงไปนิดหน่อยค่ะโอเคแบบนี้นะคะทีนี้ก็พร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วนะคะทีนี้ก็ใส่ลงไปในซึ้งนี่แหละค่ะถ้าหากว่าบ้านคุณมีกระทะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะใช้กับหวดไม้ไผ่ก็ได้แค่ใส่มันลงไปนะคะแบบนี้แล้วก็ปิดฝา
โอเคเสร็จนึ่งประมาณ 15-20 นาทีจนกระทั่งปลาสุกนะคะ นี่แหละค่ะห่อหมกปลาของฉัน ฉันกับแม่พาเนียมมาเลี้ยงขอบคุณที่นี่ค่ะ เราอยู่หมู่บ้านประมงขนาดเล็กที่เขาตะเกียบ มีอาหารทะเลสดๆมากมายให้เลือก แม้กระทั่งจะดูวิธีการทำก็พร้อมที่จะให้เห็นเหมือนกันนะคะโอ้อันนี้สีมันต่างกันมากอะ ใช่เลย น่ากิน ค่ะ เนอะดูสิ ค่ะโอ้ค่ะ โอ้แต่ดูนี่สิเนี่ยเห็นไหมคะ ว้าวดูสิเฮ้ยน่ากินทั้งนั้น โอ้ เลย ดูอันนี้ก็เหมือนกัน โอ้ นี่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันแมงดาทะเลค่ะ มันจะมีมาประมาณ250 ล้านปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราแค่กินไข่มัน ใช่เลยค่ะ โอเคเรามาลองกินอัน เรา นี้ ต้องเอาไปทำเป็นยำ น่าสนใจนะงั้นไปทำกันเลยปะสิ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกับไข่แมงดาทะเลกับน้ำจิ้มรสเด็ดก็คือทะเลเผาของเรารวมถึงกุ้งเผาและปูม้านึ่งปลาเผาหอยนึ่งทุกอย่างอร่อยล้ำเลิศทีเดียวค่ะอร่อยมากจริงๆรสชาติยอดมากๆทีเดียวค่ะและฉันคิดว่าที่มาวันนี้ได้เพราะฉันหิวมากค่ะ